มาดูกันครับว่าปีนี้เนี่ยจะเป็นครับใครครับที่จะเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศครับโอ้ถือว่าสูสีมากครับปีนี้มาครับพงพันธ์ตัดเข้ามาลูกนี้โอ้โหเอาละครับแซวสองมีลิยิงแล้วก็โอ้โหซุปเปอร์เซฟของผู้รักษาประตูครับโอ้โหลูกนี้ต้องกองทัพอากาศแปะคืนหลังกลับมาให้หมายเลข8แทงมาจังหวะนี้ก็ไม่ทะลุครับเอาละครับกองทัพเรือเก็บได้หมายเลข12หลากกระชากมาเองครับทางด้านซ้ายมองเปลี่ยนมาเข้ามาตรงกลางครับคืนหลังครับมาที่หมายเลข4ชิปมาลูกนี้ไม่มีธงแน่นอนเอาละครับจี้มาหมายเลข17ครับจะแก้มือได้หรือไม่แทงมาจังหวะนี้หลบสวยแล้วก็เรียบโอ้โหยังระก็ยังอยู่ครับลูกนี้โอ้โห